ความจริงแล้วบุคคลที่เขาต้องการความเข้าใจหรือว่าเขามีความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นโรคทางจิตเวชไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้าไบโพล่าย้ำคิดย้ำทำหรือว่าจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับวิตกกังวลหรือว่าจะเป็นกลุ่มอาการเด็กพิเศษเช่นสมาธิสั้นออทิสติก LD บุคคลเหล่านี้เมื่อเขาได้บอกสถานะกับสังคมไปว่าเขาเป็นคนกลุ่มนี้แท้จริงแล้วเขาต้องการจะสื่ออะไรกับสังคมกันสวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงกันครับว่าเมื่อคนที่เป็นโรคทางจิตเวชหรือว่าคนที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยเขาบอกกับสังคมว่าเขาเป็นคนกลุ่มนี้แท้จริงแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่นะครับเวลาเขาบอกสิ่งนี้กับคนที่เขารักหรือใครก็แล้วแต่ว่าเขาเป็นคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาต้องการอะไรนะคือจากที่ผมได้พูดคุยกับคนกลุ่มนี้หลายๆคนมาแล้วก็เราก็อยู่ในวงการพวกนี้เนาะแล้วก็ตัวเองก็ได้เรียนจบจิตวิทยามาด้วยนะเราก็ค้นพบครับว่าสิ่งที่คนพวกนี้ต้องการมันมักไม่ตรงกับสิ่งที่สังคมรับรู้หรือสิ่งที่สังคมหรือว่าคนที่เขารักนั้นรับรู้ได้หรือว่าต้องการที่จะสื่อได้อะไรแบบนี้นะผมให้ทายเล่นๆครับว่าเมื่อคนที่เป็นโรคทางจิตเวชหรือว่าเป็นเด็กพิเศษเขาได้บอกสถานะว่าเขาเป็นคนกลุ่มนี้เขาต้องการอะไรจากคนที่เขารักไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เพื่อนหรือว่าใครก็แล้วแต่นะหรือว่าเขาต้องการอะไรจากสังคมเขาถึงบอกครับว่าเขาเป็นคนกลุ่มนี้ผมให้เวลาคิดเล่นๆครับหลายๆคนก็คงคิดนะครับว่าเขาก็คงบอกเพื่อที่จะรับรู้สถานะหรือว่าอาจจะบอกเพื่อที่จะทำให้เข้าใจมากขึ้นหรือว่าอาจจะบอกเพื่อที่จะทำให้คนในสังคมเนี่ยยอมรับความแตกต่างมากขึ้นใช่ไหมในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนั้นครับแต่สิ่งที่ทุกคนคิดเนี่ยผิดครับนะเมื่อเขาได้บอกกับสังคมไปเนี่ยสังคมกลับมองว่าเขานั้นเอาโรคมาเป็นข้ออ้างบ้างนะเวลาที่ทำผิดจะได้ไม่ต้องรับโทษผิดตามมาตรฐานเหมือนกับที่คนอื่นเขาเป็นกัน เอาโรคมาเป็นข้อจำกัดในการใช้ชีวิตบ้างอะไรแบบนี้เนาะหรือว่าเอาโรคเนี่ยมาใช้ในการเรียกร้องความสนใจบ้างอะไรแบบนี้นะนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ในสังคมหรือว่าคนที่เขารักบอกไปเมื่อเขาบอกคนที่เขารักไปแล้วว่าเขาเป็นกลุ่มโรคพวกนี้แล้วเขาพบเจอมาครับนะมันเลยทำให้เกิดปัญหาครับว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นคนพวกนี้เขาเลยไม่อยากบอกกันนะทั้งที่จริงเนี่ยความเป็นจริงเนี่ยตามหลักจิตวิทยาเนี่ยควรจะบอกครับนะบอกเพื่ออะไรไม่ได้บอกเพื่อต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษขนาดนั้นหรือว่าไม่ได้บอกเพื่อที่จะสร้างมาตรฐานคนละมาตรฐานกันหรือว่าบอกเพื่อเอามาเป็นข้ออ้างแบบนี้ไม่ใช่นะครับแต่บอกเพื่อทำให้เข้าใจครับว่าเขาอยู่ในภาวะอารมณ์หรือว่าอยู่ในสภาวะที่เขาต้องการได้รับการช่วยเหลือเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นทั่วไปผมยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นโรคทางจิตเวชเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะต้องการเรื่องของที่ว่าเข้าใจเขานิดหนึ่งตรงที่ว่าภาวะอารมณ์เขาเนี่ยไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไปเลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถใช้ชีวิตบางอย่างหรือว่าไม่สามารถมีกระบวนการคิดหรือว่ารับรู้จากสิ่งเร้าบางอย่างเหมือนคนทั่วไปได้อะไรแบบนี้หรือว่าคนที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยเด็กพิเศษเนี่ยก็ย่อมาจากเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษเขาเพียงแค่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษมากกว่าคนทั่วไปในบางเรื่องที่จะเอามาเป็นตัวช่วยเหลือเขามากขึ้นเท่านั้นเองนะเพื่อทำให้เขาเนี่ยสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้มากยิ่งขึ้นนะว่าง่ายก็คือสมมุติว่าคนที่ขออนุญาตนะครับคนที่พิการทางขาอย่างเงี้ยคนที่พิการทางขาเนี่ยเขาก็ต้องการเพียงแค่ให้คุณเนี่ยสร้างเครื่องมือขึ้นมาเพื่อช่วยทำให้เขาเดินได้เหมือนคนปกติทั่วไปเพียงเท่านั้นนี่คือสิ่งที่คนที่พิการทางขาเขาต้องการเขาไม่ได้ต้องการให้คุณเนี่ยเดินแทนเขาอะไรแบบนี้นะครับนะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากบอกเอาไว้กันหรือว่าเขาไม่ได้ต้องการเรียกร้องให้ใครมาสนใจหรือว่าสงสารเขาอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับเขาเพียงแค่ต้องการที่จะบอกว่าเขาต้องการความช่วยเหลือมากกว่าคนทั่วไปเป็นพิเศษแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นการย้อนกลับมาครับว่าคือสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะเข้าใจกันผิดนะครับความจริงแล้วคนที่เป็นโรคทางจิตเวชหรือว่าคนที่เป็นเด็กพิเศษส่วนใหญ่นะครับจากที่ผมเจอมาเนี่ย ไม่มีใครหรอกครับนะที่เขาเอาโรคมาเป็นข้ออ้างเพื่อที่จะไม่ต้องทำผิดหรือว่าทำผิดแล้วจะได้ไม่ต้องรับโทษเหมือนคนทั่วไปน้อยมากนะครับคือผมเชื่อว่าแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำนะผมยังไม่เคยเห็นเลยอะแต่ว่าผมคิดว่าอาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำนะส่วนใหญ่ที่เขาบอกกันเนี่ยเขาบอกกันเพื่อที่จะให้เข้าใจสถานะในสิ่งที่เขาเป็นแค่นั้นเองครับนะคือให้เขาเข้าใจสถานะว่าโอเคฉันมีภาวะตรงนี้นะหรือว่าฉันต้องการความช่วยเหลือพิเศษตรงนี้นะเท่านั้นเองนี่คือสิ่งที่คนที่เป็นคนกลุ่มนี้เขาอยากจะบอกกับสังคมหรือว่าอยากจะบอกกับคนที่เขารักแต่เมื่อบอกไปแล้วมันมีปัญหามากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกไปแล้วเนี่ยคนกลับไม่เข้าใจกลับมองเขาอีกแบบหนึ่งอย่างที่ผมพูดไปมันก็เลยเกิดปัญหาครับว่าโอ้คนเนี่ยเขาก็เลยไม่อยากบอกกันอะไรแบบนี้นะถ้าที่จริงความเป็นจริงแล้วควรจะบอกเพราะว่าการบอกไปเนี่ย
มันหมายถึงเป็นก้าวแรกของความสัมพันธ์เพราะว่าการบอกไปเนี่ยมันก็คือหมายถึงการไว้ใจซึ่งกันและกันด้วยเนาะมันก็เป็นก้าวแรกของความสัมพันธ์ด้วยนะแล้วก็จะได้เกิดการช่วยเหลือกันเกิดการเข้าใจเห็นอกเห็นใจเมตตากันมากยิ่งขึ้นแล้วเราก็จะเดินหน้าไปด้วยกันในสังคมนะครับด้วยความสวยงามนะครับเดินหน้าไปด้วยกันด้วยความที่เราจะเห็นความแตกต่างแต่ว่านั่นแหละความเป็นจริงแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่อาจจะเข้าใจกันผิดนิดหนึ่งนะหรือบางคนเนี่ยเมื่อบอกไปแล้วกลับโดนสงสารก็มีอาจจะช่วยเหลือแบบอาจจะเข้าใจเห็นอกเห็นใจแหละแต่ว่าเห็นอกเห็นใจด้วยความสงสารนะซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความเข้าใจแต่มันเกิดจากที่ว่าเราเรียกง่ายๆก็คือเราไม่เห็นคุณค่าในตัวของเขานะเราไม่เห็นคุณค่าของคนที่เป็นโรคทางจิตเวชหรือว่าคนที่เป็นเด็กพิเศษเราก็เลยรู้สึกว่าเราช่วยเหลือเขาเพราะความสงสารนั่นแบบนี้ครับนะซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันไม่เวิร์กอะครับนะเพราะว่าการช่วยเหลือเพราะความสงสารเนี่ยมันก็คือการที่คุณไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาเป็นแหละสุดท้ายที่ผมมาพูดในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงจะไม่สามารถพูดได้ครับว่าโอ้โหอยากให้คนในสังคมเข้าใจจังเลยหรือว่าอยากให้คนในสังคมเนี่ยยอมรับความแตกต่างหรือว่ายอมรับบุคคลเหล่านี้ผมคงจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือผมอยากจะฝากบอกเอาไว้ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการบอกเพื่อให้คุณเห็นอกเห็นใจในลักษณะที่คุณสงสารเขาหรือว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะบอกว่าโอ้โหเอาโรคมาเป็นข้ออ้างเพื่อจะได้ไม่ต้องทำผิดตามมาตรฐานจะได้ไม่ต้องรับผิดตามมาตรฐานที่คนทั่วไปเป็นเขาไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นครับเขาต้องการบอกสถานะเพื่อให้คุณรับรู้เฉยๆว่าโอเคเขามีภาวะตรงนี้นะเขาเลยอาจจะทำบางอย่างได้ไม่เหมือนคนอื่นทั่วไปแต่ยังไงก็แล้วแต่เขาก็พยายามที่จะทำในแบบที่เขาสามารถทำได้แต่ว่าด้วยภาวะเนี้ยมันก็เลยมาเป็นลักษณะของข้อจำกัดเล็กน้อยในสิ่งที่เขาอาจจะทำไม่ได้อะไรแบบนี้แต่ว่าเขาไม่ได้เอาโรคมาเป็นข้อจำกัดแน่นอนครับไม่ได้เอาโรคมาเป็นข้อจำกัดไม่ให้เกิดการพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยไม่ใช่แน่นอนครับเขาแค่บอกเฉยว่าโอเคสถานะเขาเนี่ยที่เขาเป็นเนี่ยคือเขาเป็นตรงนี้นะแค่นั้นครับนะนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากบอกเอาไว้ครับและสุดท้ายผมอยากให้กำลังใจทุกท่านที่เป็นกลุ่มโรคพวกนี้นะไม่ว่าจะเป็นโรคทางจิตเวชหรือว่าเป็นกลุ่มเด็กพิเศษก็ตามอยากจะฝากบอกเอาไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีดีมีร้ายนะครับมีข้อดีและมีข้อเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยหากว่าเราเป็นคนกลุ่มนี้ผมมองว่าเราก็สามารถที่จะมองโลกในอีกด้านหนึ่งได้เราไม่จำเป็นต้องมองโลกในทางด้านที่ว่าเราโชคร้ายที่เราเกิดมาเป็นคนกลุ่มนี้โอเคครับผมเข้าใจครับว่าคนกลุ่มนี้ไม่มีใครอยากเป็นหรอกพูดตรงๆเลยก็คือไม่มีใครอยากเป็นหรอกนะโรคทางจิตเวชหรือว่าเป็นเด็กพิเศษเนี่ยมันทุกข์ทรมานนะครับนะไม่มีใครอยากเป็นหรอกนะมันแทบจะไม่มีข้อดีอะไรในการใช้ชีวิตขนาดนั้นเลยนะแต่ว่าในทางเดียวกันมันก็อาจจะมองอีกมุมนึงก็ได้ว่าโอเคเราก็ได้เรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อเสียบางอย่างแต่ว่ามันก็มีข้อดีแฝงในนั้นก็คือเราได้เรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้ครับนะผมอยากจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำพูดหนึ่งของคุณเขาสิทธุเสนขจรบุตรครับนะก็คือคำว่าเราสามารถเลือกมองได้ครับว่าสิ่งนั้นเราจะมองว่ามันเป็นคำสาปหรือว่าคำสอนครับนี่คืออะไรคิดดีๆจากพี่สุรเชษฐ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ